ครับสำหรับวันนี้จะเป็นอาหารไทยๆนิดหนึ่งนะครับเน้นเพื่อสุขภาพเมนูจะเป็นข้าวผัดปลาเค็มกับเมี่ยงปลาทูสมุนไพรวัตถุดิบหลักอันนี้เชฟเลือกใช้ข้าวขาว 15% ของพนมรุ้งเพราะว่าเวลาเราผัดเนี่ยสีมันจะได้ไม่ไปกบกับตัวปลาเค็มให้สีขาวนั้นมันแอบซอร์บสีของปลาเค็มเข้าไปด้วยแล้วก็จะใช้เสิร์ฟกับเมี่ยงปลาทูเราจะทำเป็นคล้ายๆสลัดที่ว่าสมุนไพรก็คือเชฟจะใส่เครื่องเทศไทยมันทำให้รู้สึกว่ามีอโรมาแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยการดีไซน์ของเมนูนี้เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารจานหลักตัวเมนูเป็นอาหารที่พื้นบ้านธรรมดาแต่ว่าจะเอาความเป็นฟู้ดไซส์ใส่เข้าไปมันจะทำให้อาหารจานนี้ดูว้าวขึ้นมาแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยครับก็คือใช้ข้าวเป็นตัวพระเอกเชฟก็เลยจะเลือกใช้จานที่เป็นสี่เหลี่ยมเพราะเชฟอยากจะจัดเป็นแนวตรงนะครับแล้วก็เน้นการตกแต่งเริ่มจากเราจะทำตัวน้ำเมี่ยงนะครับที่มันเปรียบเสมือนน้ำยำที่จะทำคู่กับปลาทูนะครับก็เริ่มจากเดี๋ยวจะเอาน้ำตาลปี๊บมาละลายก่อนพอจะใส่ไปตอนนี้แล้วเราไม่ทำให้เขาละลายก่อนมันจะเกาะกันเป็นก้อนเลยนะครับแล้วเราก็ผสมกับน้ำปลานะครับสังเกตว่าจะละลายเข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครับคราวนี้ก็จะมีทั้งหวานทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวนะครับพอทั้ง3ตัวเข้ารายกันแล้วใส่ถั่วป่นนะครับใส่รากผักชีกระเทียมนะครับแล้วก็พริกขี้หนูใส่ลงไปเลยครับอันนี้ก็จะได้เป็นน้ำเมี่ยงอันนี้เอาไว้หยอดหน้าก็ได้นะครับหรือเอาไว้คลุกก็ได้จุดเตาเสร็จใส่น้ำมันรอกระทะร้อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ตัวกระเทียมกับหอมแดงลงไปผัดกระเทียมกับหอมแดงสักครู่หนึ่งนะครับเราก็ใส่ปลาเค็มเราก็ยีมันนิดนึงนะครับเวลาผัดมันจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับใช้ความเค็มของปลาเค็มแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ข้าวกับกะพอดีประมาณ1ที่นะครับ นี่เราก็ผัดนะครับผัดให้เข้ากันกับเราอาจจะใช้น้ำตาลตัดเล็กน้อยนะครับแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยนะครับข้าวผัดปลาเค็มเชฟเลือกข้าวขาวมาใช้ในเมนูนี้เพราะว่าไม่อยากให้ปลาเค็มไปกลบสีข้าวและอย่างข้าวขาวเนี่ยจะมีความร่วนมากกว่าข้าวหอมมะลินะครับเพราะข้าวหอมมะลิจะมียางมากกว่านั้นข้าวผัดควรจะทานร่วนๆครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการจัดจานนะครับข้าวผัดปลาเค็มกับเมี่ยงปลาทูสมุนไพรนะครับเชฟต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงก็คือเชฟจะอัดข้าวใส่ไปในริงวงกลมนะครับถึงขั้นตอนนี้เราก็เอาข้าวที่เราผัดไว้ใส่เข้าไปในริงวงแหวนนะครับก่อนที่เราจะอัดข้าวใส่พิมพ์ต้องหล่อเลื่อนพิมพ์ด้วยน้ำมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราอัดแล้วจะได้ดึงออกง่ายๆแล้วข้าวต้องอัดให้แน่นนะครับตอนอัดเสร็จก็อย่าเพิ่งดึงพิมพ์ออกเพราะว่าให้เขาเซตตัวอีกสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยดึงออกเราจะใช้ตัวปลาทูทั้งซีกด้วยแล้วก็อีกอันเราก็จะหั่นด้วยนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งเราสามารถหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้สำหรับตกแต่งเราก็ใช้เครื่องยำเรานะครับก็จะมีขิงมีตะไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงเราก็จะใช้น้ำเมี่ยงนะครับก็ไปผสมสังเกตตอนนี้ยังไม่มีสีสันนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งที่หลังพอน้ำเมี่ยงได้ที่นะครับเราก็จับมาใส่ในชามครับคราวนี้เราใช้เนื้อปลาทูบางส่วนที่เรายังเหลืออยู่นะครับเอามาแต่งน้ำเมี่ยงราดอีกสักนิดนึงขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือการตกแต่งจะเสิร์ฟกับไข่ต้มนะครับไว้หน้าข้าวนิดนึงนะครับวางไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับมันก็จะเกิดความบาลานซ์ส่วนถั่วลิสงเราจะลงข้างๆให้ดูแล้วมีความกรอบตัวมะเขือเทศกับแตงกวานะครับเป็นเหมือนผักแหนมกินคู่เราไม่จำเป็นต้องหั่นสไลด์เสมอไปนะครับแล้วเราก็ใช้มะเขือเทศราชินีเข้าช่วยอันนี้ก็เริ่มแต่งบนสลัดนะครับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับพริกชี้ฟ้าเหลืองมีตะไคร้มีหอมแดงนะครับหอมแดงเราก็ทำเป็นวงแหวนสังเกตมันจะเริ่มมีสีสันต้นหอมนะครับที่เราบอกว่าเราเด็ดยอดไว้เล็กๆสวยๆพอวางแล้วมันทำให้อาหารมันมีสูงต่ำมันดูมีมิติขึ้นมามันก็จะดูแบนราบไม่สวยใบสะระแหน่เป็นนิดนึงคราวนี้ถึงขั้นตอนที่เราต้องเอาข้าวออกนะครับดึงพิมพ์ขึ้นมาตรงๆเลยนะอันนี้ปลาเค็มมันน่าทานมากตกแต่งด้วยยอดผักชีคราวนี้ถ้าเกิดสมมติมันไม่เปรี้ยวบีบเองก็ใส่มะนาวบีบสำหรับเมนูข้าวผัดปลาเค็มเมี่ยงปลาทูสมุนไพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ